ต้องการไปเที่ยวกับให้ปลอดภัยสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะพี่น้องจ้าขับขี่ปลอดภัยใส่ถนนหนทางกะรวมกันมีน้ำใจต่อกันนะจ๊ะพี่น้องจ้าถึงบ้านปลอดภัยสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะพี่น้องมากินตำบักม่วงเร็วนะสวัสดีจ้าวันนี้พอกับตามีชาแนลค่ะพี่น้องวันนี้จะตำมากผู้เดียวจ้าพี่น้องจ้าวันนี้จะพาสู่ทุกคนมากินตำซั่วทะเลดองจ้าพี่น้องบ่มีหลายอย่างจ้าพี่น้องจ้ามีแซลมอนกับปูไข่ดองของหมักพิ้วจัดไปเลยจ้ะหิวค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวนี้จะแน่หน่อยเล่นน้ำด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะมือใช้เดียวบิ๊กเราผ้าลูกเล่นน้ำพึ่งกลับมาหอดบ้านจ้ะไปกระสินมันเราคำจ้ะพี่น้องผลิตแพ็คของทรงลูกค้านะป้าแดกเขาขายดีจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยขอบคุณหลายจ้ะพี่น้องอุดนุ่นต่ำนะจ้ะพี่น้องจ้ะขอบคุณหลายจ้ะพี่น้องจ้ะขอบคุณค่ะเสียงถี่ยินถี่ไหวแต่แม่ถ้าโมจิตมันค่ะมือนี้ดิบินบริมาโฆษณาให้เลยยาติดคอคุณย่าเป็นเหรียญน้ำมันอ่อนทานตะวันหลักหอมชู่จ้ะพี่น้องพี่เบียร์ขายด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะผู้ใดสนใจหลักหอมชู่กับทักไปซื้อเล่าด้วยจ้ะก่อนต่ำค่ะขายขนมจีนแจ่วปลาน้ำปลาแซ่บนัวแคบหมูกระเทียมโทนจ้ะพี่น้องผู้ใดสนใจสินค้าในแบรนด์ตามนี้ทักมาสั่งซื้อได้จ้ะพี่น้องมันใส่ซอยได้แต่พี่น้องอยากกินเน่าแบบซวงๆไหมกลับมาหอดจากกระสินหอดนี่ดึกก็ดีเลยลาหอมที่ตีปากแฟนเพจ Facebook ตามได้300,000 คนติดตามด้วยจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวจำสิมีฉลองด้วยจ้ะพี่น้องจักคิดอย่างตามคิดว่าจะต้องอยากกินหมูหันจ้ะพี่น้องจ้ากับติฉลองกับครอบครัวเนี่ยจ้ะพี่น้องเพราะว่าก็จำบอกว่าอยากกินหมูหันมันแซ่บแต่เบิ่งคิวของอันผู้หันหมูกันว่าเพิ่นเป็นอย่างไรเพิ่นสีว่างมาหาเฮาบอลนะขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้คือเก่าค่ะจันสิบอกว่าเส้นขนมจีนได้จากพี่น้องจ๋ามันบอกคือเส้นขนมจีนทั่วไปค่ะไม่มีกลิ่น
บ่เส้นขาดพร้อมเส้นยาวพร้อมยาวบ่ขาดน้ำเด้อจ้ะพี่น้องบ่กินแล้วเสียอารมณ์เด้อค่ะถ้าได้ลองกินแล้วติดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้องก็สิว่าทำไมหน้าใสจังเลยแบบทำกับขายมาแต่ไหนล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าขายครีมใส่ซะก่อนแล้วค่อยขายเนาะใช้มาตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราคมกุมภาพันธ์มีนา8 เดือนแล้วจ้ะพี่น้องดีจ้ะพี่น้องเป็นเซรั่มออร์แกนิกหน้าขาวใสลองใส่กับเจ้าของก่อนแล้วค่อยขายจ้ะพี่น้องจ้ะมันจังสิบ่ได้ว่าตัวเป็นบ่ถ้าของกินจังสิว่าแสบเนาะเป็นบ่พี่น้องคนแสบเขาสื่อซ้ำสื่อใส่ต่อเป็นบ่สื่อกินต่อแต่ว่าถ้าเซรั่มพวกหนาครีมหนาขาวหนาใสถ้าบ่ใส่โดยตัวเจ้าของเองต่างกับบ่กล้าขายเพราะว่ามันเกี่ยวกับผิวหนาเฮานั่นนะจ้ะเดี๋ยวหน่อยสายฝ่ามากดีใจภายในพอมูลเลยปูไข่ดองแต่พี่น้องลืมมาสอนมากแงะเอามีจะสอบมันคำเหรอจ้ะพี่น้องจ้ะข้าเจ้าก็เอาไก่เขาคอกตอนไก่เขาเราน่ะนะค่ะเนาะเอาลงสดเอาก็ได้ได้ละไม่เอาสดอย่าพูดก่อนเป่าสระว่ายน้ำไม่เพิ่นเด่นมันสงกรานต์แล้วเนาะจ้ะพี่น้องนิดหน่อยอ่ะมื้อนี้ฮ้อนจ้ะพี่น้องแล้วตำนังแพ็คของเอาครับผู้ใหญ่มากเนาะพี่เบียร์ก็เหนื่อยบ่เพราะไหนเห็นนั่นจะเสียงยังวันก็ได้แหละไปค่ะสงกรานต์พี่น้องกะไปเที่ยวกะให้ปลอดภัยสู่ผู้สู่คนเนื้อตาพี่น้องตาขับขี่ปลอดภัยใส่ถนนหนทางกะรวมกันมีน้ำใจต่อกันนะจ๊ะพี่น้องจ้าถึงบ้านปลอดภัยสู่ผู้สู่คนเนื้อตาพี่น้องมากินตำบักม่วงเร็วนะเตรียมมาแล้วค่ะพี่น้องแบบไปแบบมาก็เลยซื้ออุบลแค่ปากซอยไปสิละน้ำตำอยู่ใส่น้ำพี่น้อง
ว่ามันเอามาให้ตั้งแต่ลืมไปพุ่นมาแม่วัดกับพ่อกันมือกับพ่อกันใครเดินเราบอคุณใครไม่เรียอะไรกันนั่งที่จะมาที่หรอมากินอะไรมาอย่างกินมาแล้วไปกินเรากินเหรอไม่ไฟฟ้าอยากกินกุ้งเทมปุระยิ่งใส่กินชาบูสวัสดีจ้าอุบลกาฬสินธุ์แค่ปากซอยใช่ไหมอุบลกาฬสินธุ์ก็แค่ปากซอยจ้ะก็กินเผื่อมาแล้วนะเนี่ยโอ้เป็นแต่แสบสีสุดยอดอ่ะเอาแคบหมูไหมเข้าใจค่ะเป็นพื้นที่เมืองมันติดปัญหาคือดีบินก็สีหอดจ้ะพี่น้องจ้ามันขึ้นหนองหอดดึกหลอบนอนอยู่2 หลอบตายเอาน้ำไหมพี่หน่อยครับมีตั้งอยู่แค่เนี่ยตั้งอยู่แค่ใช่ไหมตั้งอยู่แค่เหรอน้ำเย็นไหมครับใช่พี่ไหมเรื่องมาก็สีหอดบ้านจ้ะพี่น้องง่วงนอนเด็กเมื่อคืนจอดเลยบอกไอ้หนุ่ยเลยจอด2 รอบจ้ะขนาดไกลๆนึงได้นี่ขนาดไม่ได้ไปกรุงเทพกรุงเทพคือกระเจ้ามันวะแม่นจ้ะต่ำดิน้ำหอยมันดึกเนาะขาน้ำด่ากันนะมาดึกแล้วค่ะอยากนอนแถวเสบอาบน้ำเมื่อก่อนแม่เหนียวตัวเนาะนอนฟันมาได้แพ็คไปแดกยุบขึ้นฟันมาได้แพ็คไปแดกออเดอร์มันหลายจ้ะลูกค้าทวงลูกค้ากระทักมาถามส่งของหรือยังวะสันปลาแดกกับบึ่งผลิตมันบ่พอเนาะบ่พอส่งลูกค้าจ้ะร่องขายเลยๆว่าสันมันบ่พอก็เลยตั้งไปอีก10,000 ขวดไปได้10,000 ขวดแล้วก็เลยว่าโอ๊ยผลิต10,000 ขวดดีกว่าว่าสันนัดลูกค้าว่าส่งวันที่2กับมือเนี่ยอุ้ยแพ้พนักงานแฟกมาเอา2 รอบเอาบ่พอเนาะแล้วบอกว่าขี้มืออื่นเด้อถ้ามื้อนี้ขี้บ่ทันแล้วท่านบ่ได้คิดว่ามันหลายปานนี้ว่าซั่นว่ามันหลายเนาะก็ได้ว่าอุ้ยนักเด้อช่วงนี้ว่าซั่นดอกปลาแดกนักไงนอนทั้งหลับทั้งฝันไอ้แฟกแปลกเบิดขึ้นว่าโอ้ยมันเนาะมันเนี่ยฝันเลยแม่นบ่ฝันเป็นฝันเลยกับหมูยอดเพิ่งคิดพ่อมูลสูบน้ำไปถ่ายสื่ออายเพิ่นสายฝ่าจ้ะแอลกว่าสิมาหอดนี่ผ้าวกไปเขาไปในหมุกไปซื้อปืนฉีดน้ำมาให้น้องแอลอยากได้ซื้อมา3 อันนั้นผู้ละอันเนี่ยพี่น้องค่ะวันสงกรานต์นะครับวันสงกรานต์เฮาเนี่ยเฮาสอนลูกเฮาจังไดเพิ่นลูกเฮาเลือกพ่อกับแม่นี่ครอบครัวเฮาเนาะฮักกันไหนลูกก็ฮักกันลูกเฮานี่ลูกนึกถึงกันนะนึกถึงกันดิบบิ้นเนี่ยของขวัญนี่ที่ขนมหรือว่าอย่างที่ต้องถือแบ่งไปให้เอื่อยพร้อมของริบบิ้นละแม่อะไรเงี้ยของบิ้นละอะไรเงี้ยคุณแม่ของบิ้นละค่ะสอนลูกนั่นสิสอนเดียวรับของจากผู้ใหญ่ก็ขอบคุณค่ะด้วยนะคะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วพ่อครับขอบคุณค่ะแม่นะเห็นป่ะคือของขวัญจะพูดประมาณนี้ริบบิ้นกับเบาเท่ากันริบบิ้นกับเบาแต่บางทีมันก็ลืมว่าริบบิ้นตอนเห็นสร้างเบาสร้างจานแล้วอย่าเบาไปเบาเบ้อสุดแน่ว่าเป็นค่ะถามนั่นถ้าเห็นนั่นที่นี่ก็เบาเห็นนั่นที่นี่ก็เบาเนาะริบบิ้นนะเบาเป็นก็ดังเบาเป็นบอกว่าเดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อที่อุบลกับบ่ย่อมย่านบ่ได้ไม่เป็นใจต้องซื้อ3 อันนะแม่ให้น้องด้วยคนละอันเด็กโง่เข้าไปหา
น้องก็ได้คือได้น้องก็ได้เว้าตลอดว่าพี่สายฟ้าแม่พี่สายฟ้าเมื่อไหร่จะมาห่างกันถึงวัน ห่างกันมือเดียวแบบงอครับ อิ่มอ่ะไปอีกข้าวหนึ่งไอ้อ้วนอ้วนคักมันเห็นดากกันยังก็ที่เจ้าแช่ลงมาคือดากมันกัดเนาะบ้าอยู่แม่อ้วนมันพี่น้องอันพี่แล้วแช่รูปอันยังก็อึ้งเผายืนแล้วที่ดีดากมันเหี่ยวๆนะโอ้ยจะมันมาขึ้นพอร้านหน่อยแช่ว่าอยู่มาคือคักแท้สุดเดี๋ยวพุ่งใหญ่คือเนาะเนี่ยมันก็หยอก ยืนเมียงก็ ยืนแหละก็ ยืนเฉยถ้าเขาจะรักยืนเหมือนอึ่งเผาเหมือน ยืนคืออึ่งเผาเขาหักว่าแบบ ยืนคืออึ่งเผาเขาหักเลย อ๋อพี่น้องจ้ามือนี่กินคลิปหนึ่งเหมือนกับคูณ2มี2มากน้ำยูสึกะมากโพเพมากนะคะว่านกับไปโพเพช่องเพิ่นมือนี่เพิ่นโพเพมาช่องห้าวแล้วพี่น้องเนาะเอาเป็นว่ามือนี่คลิปนี้จ้าพี่น้องจ้าถ้าผู้ใดสนใจสินค้าปลาร้าน้ำปลาแดกน้ำปลาร้านี่แหละค่ะปลาร้ากระเทียมโทนแคบหมูขนมจีนเซรั่มออร์แกนิกหน้าขาวใสจ้าพี่น้องจ้าสนใจทักสั่งซื้อที่ไลน์แอดของต่ำกระไดหรือว่าแฟนเพจ Facebook ต่ำกระไดนะคะพี่น้องค่ะ เอาเป็นว่ามือในคลิปนี้จ้าต่ำกับพี่เบียร์ขอตัวลาไปก่อนจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า